วัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการภาษาอังกฤษTOEICรายการเชิงวิชาการซึ่งจะช่วยท่านเตรียมความพร้อมในการเข้ารับการทดสอบประเมินความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารกับข้อสอบมาตรฐานสากลที่มีชื่อว่า Test of English for International Communication หรือที่เป็นที่รู้จักกันทั่วไปเป็นอย่างดีว่า TOEIC ซึ่งก็เป็นอักษรย่อของแต่ละคำนะครับนั้น So hello everyone, how are you? I hope everyone is fine. You are watching preparation for TOEIC, the program that will help you prepare yourself to get ready to sit in the TOEIC exam. And I am วรพงษ์ คุณเดชอมร from the Business English Department, Faculty of Business Administration, ราชมงคล University of Technology กรุงเทพ Your host today ครับก็เช่นเคยนะครับรายการนี้ก็ดำเนินรายการโดยผมวรพงษ์ คุณเดชอมรจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพรายการของเราวันนี้ก็สืบเนื่องจากตอนก่อนโน้นสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับที่เราได้แนะนำตัวอย่างข้อสอบตอนหนึ่งในส่วนของ listening comprehension หรือการทดสอบทักษะการฟังมาให้เราได้อ่านดูแล้วก็พิจารณาวิธีการในการเรียนรู้คำศัพท์นะครับวันนี้เราจะมาดูในรายละเอียดว่าเราทำอย่างไรบ้างและคำศัพท์นั้นมีความหมายตรงกับที่เราได้แนะนำไว้ก่อนหน้านั้นอย่างไรนะครับเพราะว่ารายการของเราในวันนี้ก็จะพูดถึงการเรียนรู้คำศัพท์ครับ So today's program is focusing on the techniques of learning new vocabulary, and as you can remember that in the previous weeks we have introduced you some kind of techniques of learning new words and an example from a part which is called short conversation from the listening comprehension have been introduced to you, and we had already discussed some vocabulary. Today we are going to show you how to detect the meaning in details. So let's have a look. ดังนั้นเราก็วันนี้เราไปดูไปชมและก็เรียนรู้พร้อมๆกันนะครับเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ในรายละเอียดก็ขอแนะนำวัตถุประสงค์ของเราในวันนี้ครับรายการของเราในวันนี้ก็จะช่วยให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับวิธีการที่จะสืบค้นความหมายของคำศัพท์ใหม่ๆที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยหรือไม่ได้ใช้บ่อยๆแต่ว่าเราอาจจะพบในข้อสอบเป็นครั้งแรกเราก็จะมีวิธีการสืบค้นอย่างไรบ้างว่าความหมายของคำศัพท์เหล่านั้นเป็นอย่างไรแล้วก็ท่าน
ผู้ชมก็จะได้เห็นคำศัพท์ที่ปรากฏอยู่ในบริบทของข้อสอบแล้วก็ทำความเข้าใจกับคำศัพท์เหล่านั้นที่ใช้ในบริบทต่างๆกันในข้อสอบครับ As usual, before we begin, we have to introduce you our objectives of learning for today. Today's program is going to help you learn and recognize the way you can use to detect meanings of some unfamiliar words. As well as we are going to show you those words in the context of the TOEIC test, and we learn together, and hopefully you will understand those words used in different contexts, and then you will be able to apply these techniques of learning while you are taking the test or while you are preparing to take the test, so that when you are sitting in the exam, you will be able to score as high as you expect. ครับโดยเทคนิคเหล่านี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้เมื่อได้ไปทำสอบไปนั่งทำสอบหรือว่าอย่างไรก่อนเตรียมตัวเตรียมความพร้อมก่อนเข้ารับการทดสอบก็จะดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเราไปทบทวนวิธีการที่เราแนะนำกันว่าเมื่อเราอ่านหนังสือหรือว่าฟังข้อมูลต่างๆแล้วเราพบคำศัพท์ใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคยเรามีวิธีการอย่างไรบ้างที่จะสืบค้นความหมายคาดเดาความหมายนะครับประการแรกก็คือนักศึกษาจะต้องรู้จักวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆของคำศัพท์นั้นให้ได้นะครับนอกจากนั้นนักศึกษาก็ควรจะเรียนรู้ลักษณะของคำศัพท์แล้วก็รู้จักลักษณะของคำศัพท์เหล่านั้นโดยส่วนใหญ่ว่าลักษณะเช่นนั้นคำศัพท์ทำหน้าที่เป็นคำประเภทใดเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราคาดเดาความหมายเราก็จะคาดเดาความหมายไปในแนวทางที่หน้าที่ของคำนั้นกำหนดไว้เช่นคำเป็นคำกริยาเราก็ควรจะคาดเดาความหมายให้เป็นกริยาที่เหมาะสมกับบริบทอย่างนี้เป็นต้นนอกจากนั้นนะครับนักศึกษาก็ควรจะรู้จักคำศัพท์ที่มีรากคำเกี่ยวเนื่องกันคำเหล่านี้ก็จะอยู่ในกลุ่มคำเดียวกันหรือเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะว่าใช้รากคำเดียวกันความหมายก็จะเป็นไปมีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทำนองเดียวกันนะครับ So before we get into the details, we have to remind you what we have learned from the previous weeks. We have talked about the techniques and introduce these techniques to you so that you'll be able to guess or detect meanings of new words. So, first thing that when you encounter new words, you have to be able to analyze the word parts. And you must learn and remember and recognize different word form. Different word form functions at different parts of speech. So when you are guessing the meaning of a word, you have to recognize the word forms and try to guess the meaning according to its part of speech. Do
these different forms of word forms will suggest that the word is functioning as a noun, verb, an adjective, or an adverb. So you must be able to recognize these different word forms. And another thing is that when you are reading and you encounter new words, you have to make a logbook and you have to recognize that some words have the same root word. These words which share the same root words are from the same word families. So when you are guessing the meaning of these words that share the same root words, you will have to guess in the same ways of their meanings, but it may function differently. And when you are reading, you have to notice the context and try to understand those problem words in the new context and try to learn and understand them. So you will increase the number of vocabulary that you have in your brain, and then it will make learning much easier. และประการสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมก็เมื่อเราอ่านหนังสือเราก็ควรจะสังเกตคำในบริบทต่างๆกันว่าคำในบริบทต่างๆกันนั้นทำหน้าที่อะไรบ้างและมีความหมายอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถสะสมและเพิ่มพูนคำศัพท์ในคลังสมองของเราทำให้การเรียนรู้นั้นเป็นไปอย่างสบายแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับอย่างไรก็ดีทำอย่างไรเราจึงจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เราจึงจะวิเคราะห์แล้วก็รู้จักเข้าใจคำต่างๆในบริบทต่างๆกันได้วิธีการก็คือว่าเราก็จะต้องเป็นนักอ่านที่ดีเราจะต้องอ่านมากๆครับเราเริ่มจากอ่านเอกสารหรือว่าหนังสือต่างๆที่เป็นความสนใจของตัวเองหรือตามหน้าที่ที่ได้ตนเองปฏิบัติหน้าที่และต้องรับผิดชอบอยู่ครับเราก็ต้องอ่านทุกอย่างนะครับเริ่มจากสิ่งที่เราชอบไปสู่สิ่งที่มันจำเป็นมากกว่าครับเมื่อเราอ่านแล้วเราก็ควรจะมีวิธีที่จะทำให้เราจดจำได้วิธีหนึ่งที่ดีที่สุดก็คือจดหรือเขียนประโยคเหล่านั้นในสมุดหรือปัจจุบันนี้ก็อาจจะใช้คอมพิวเตอร์ก็สามารถเขียนได้นะครับอย่างนั้นแล้วก็สร้างประโยคจากคำที่เราเรียนรู้ขึ้นมาเป็นประโยคของตัวเองครับนี่ก็จะทำให้เราฝึกฝนและมีโอกาสได้ใช้คำศัพท์เหล่านั้นอยู่เป็นประจำ So what you have seen on screen is some suggestions which will help you understand new words in context. To be able to increase the number of your vocabulary in your brain, first thing that you have to do is that, of course, you have to read a lot. You might start from something of your own interest to something that is necessary for you at work. By reading,
you recognize more word, you encounter the same words very often, so it will help you remember and understand it. Moreover, after reading, how you can use that new words effectively is that you have to practice writing your own sentences. By practice writing, it reminds you the words you are learning. It improves your writing skill, and you will never forget the new word that you just learned. So don't forget that you have to read a lot and practice writing a lot. You will understand and be able to use those new words effectively. And that is the suggestions we like you to apply to your everyday life, and then English will become easy for you. นะครับท่านผู้ชมด้วยวิธีการต่างๆที่เราแนะนำท่านผู้ชมก็จะพบว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่เป็นเรื่องยากอะไรอย่างที่เราคิดเพราะเรานำมันมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับคราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่เราเคยนำเสนอไปในสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งเป็นตัวอย่างในข้อสอบ listening comprehension ตอนที่มีชื่อว่า short conversation ในตอนนี้ก็จะมีบทสนทนาสั้นๆให้ผู้เข้าสอบได้ฟังซึ่งเป็นการสนทนาระหว่างบุคคลสองคนอาจจะเป็นการสนทนาระหว่างสุภาพบุรุษกับสุภาพสตรีอีกหนึ่งท่านก็ได้ดังตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้ก็ประโยคแรกที่สุภาพบุรุษพูดก็แสดงอยู่บนจอ This is a room where the morning sessions will take place and และจากนั้นก็จะมีเสียงถ้าเราไปนั่งทำสอบก็จะเป็นเสียงพูดของอีกคนหนึ่งในที่นี้เป็นสุภาพสตรีบอกว่า It looks too small. Are you sure it can hold all the member who signed up? นี่ก็จะเป็นการสนทนาจากนั้นสุภาพบุรุษคนเดิมก็จะกลับมาพูดโต้ตอบสิ่งที่เป็นประเด็นในการสนทนาดังตัวอย่างที่เห็นบนจอนั้นสุภาพบุรุษท่านนั้นก็จะกลับมาบอกว่า It is the bedroom available. I hope it doesn't become overcrowded. นี่ก็เป็นตัวอย่างบทสนทนานะคราวก่อนหน้านั้นเราก็แนะนำคำศัพท์3คำคือ session, hold และ overcrowded ครับวันนี้เราจะมาดูเพิ่มเติมว่าทั้งหมดนั้นมีความหมายอย่างไรและตรงกับที่เราได้เคยพูดไปก่อนหน้านั้นหรือไม่และวิธีการนั้นเป็นอย่างไรครับ What is shown on screen is a sample test taken from the part which from the listening comprehension test section, and this part is called short conversation. Remember the pattern of the short conversation. If not, we will have to remind you. In this part, you will have a chance to listen to a short conversation between two people, and maybe between a man and a woman, as shown on screen. But remember that in your test, while you are sitting in the test, you will not have a chance to look at the transcript, but this is try to help you learn vocabulary. For example, the man say, "This is the room where the morning sessions will take place."
then it's the woman's turn, and then she come and say, it looks too small, are you sure it can hold all the members who signed up? And the same gentleman come back and respond to the woman's dialogue, and he said, it is the bedroom available, I hope it doesn't become overcrowded. And in the previous week we have introduced you 3 new words: session, hold, and overcrowded. This week we are going to look into details on how we can detect the meanings of this word, or how we can understand this word in context. So let's have a look. ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจะต้องเข้าใจว่านี่เป็นตัวอย่างที่จะช่วยให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้คำศัพท์ในบริบทของข้อสอบนี่เป็นข้อสอบตอน short conversation หรือบทสนทนาดังนั้นเมื่อท่านผู้ชมไปนั่งสอบในตอนนี้ท่านผู้ชมจะไม่เห็นบทสนทนาท่านผู้ชมจะมีหน้าที่ผู้ข้อสอบจะได้ยินจากอุปกรณ์เครื่องเสียงที่ศูนย์สอบเปิดให้ฟังนะครับแต่ว่าในวันนี้เรามาช่วยเรียนวิธีการในการคาดเดาความหมายของคำศัพท์ใหม่ๆนะครับเรามาดูว่าเราทำอย่างไรบ้างเราจึงจะเข้าใจว่า session นั้นเป็นคำนามและ whole เป็นคำกริยาและ overcrowded นั้นเป็นคำ adjective นะครับเราไปดูประโยคแรกที่สุภาพบุรุษคนนั้นพูดก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นเราก็มาดูวิธีการครับเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้นจากการที่เราเข้าใจรู้จักลักษณะของคำเช่นคำว่า session คำว่า session เป็นคำที่ลงท้ายด้วยคำว่าชั่นหรือ sion คำที่ลงท้ายด้วย sion นั้นมักทำหน้าที่เป็นคำนามดังนั้นเราจึงเดาว่าคำนี้น่าจะเป็นคำนามSometimes before we guess the meaning of new words, we will have to know the different forms of word or word forms. In this case, the word session ends in sion, and most words which end in sion function as a noun. So we assume that session is a noun. So let's have a look at the dialogue that is spoken by the gentleman. And you can notice that, and it's really true, that session is a noun because at the end of the word is a verb phrase which is rate will take place. So something that will function as a subject usually is a noun. So the word session is certainly a noun. ท่านผู้ชมจะเห็นว่าวลี will take place นั้นเป็นกริยาวลีดังนั้นจึงควรจะมีประธานของกริยาวลีนี้อยู่ด้านหน้าและสิ่งที่จะทำหน้าที่เป็นประธานของกริยาวลีได้ก็มักจะต้องเป็นนามดังนั้นการที่เราเดาว่า session นั้นเป็นคำนามด้วยการสังเกตคำลงท้ายนั้นในกรณีนี้จึงเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
แต่เมื่อเราตรวจพจนานุกรมเราก็จะได้คำตอบดังนั้นเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เราก็ไปดูความหมายว่าคำว่า session แปลว่าอะไรและรวมถึงคำว่า take place ด้วย so session is a noun and if you look it up in a dictionary it will certainly tell you that it's a noun and it means a particular activity of a meeting which means in Thai as you are seeing ใน session เมื่อเราตรวจพจนานุกรมเราก็จะได้ความหมายว่าเป็นภาษาอังกฤษว่า a particular activity of a meeting ซึ่งมีความหมายในภาษาไทยว่าการประชุมหรือกิจกรรมย่อยในการประชุมใหญ่แล้วก็มี session ย่อยๆหรือมีการประชุมย่อยๆในการประชุมใหญ่นั้นเราจะเรียกว่า session คำศัพท์อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจในวันนี้ที่เราอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ก็คือคำว่า take place take place เป็นคำกริยาที่ใช้ร่วมกันมีความหมายว่า happen Another word that we would like to introduce you today is the word takes place. Take place is a two-word verb and it means happen. And as you are seeing in Thai เกิดขึ้นหรือดำเนินการท่านผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ตั้งแต่ที่เราได้รู้จักกันหรือว่าติดตามกันมาท่านจะพบว่าผมมักแนะนำคำศัพท์เป็นความหมายภาษาอังกฤษที่ง่ายกว่าที่เป็นรายละเอียดเป็นนิยามเป็นคำจำกัดความที่ทำเช่นนั้นก็เพราะว่าเราจะได้ฝึกฝนใช้คำง่ายกว่าที่เรารู้จักหรือเรียนรู้ความหมายที่ถูกต้องเพราะว่าการเปิดพจนานุกรมเป็นภาษาไทยอาจได้ความหมายหลายความหมายและเมื่อเลือกใช้ความหมายผิดก็อาจจะผิดความหมายไป So everyone as you have seen me on this program for quite a while you will notice that I always suggest and give the meaning of new words as in English, for example, in a short definition or by using some words which mean the same but it seems easier than the word that has been introduced. This has an objective that I would like to remind you how to learn English, and you yourself will never forget the easier word that you have already learned, and you get the exact meaning, which is in contrast. If you are looking at a dictionary for the meaning of the new word from English to Thai, and they usually give you different Thai words, and if you pick up the wrong word, the sentence will be misunderstood and it's no good anyway. So this is a way that will help you remind yourself the easy word that you have already learned and learn new word which is more difficult. So this is how we detect meanings of new words and understand vocabulary in context. So let's have a look at another dialogue. เราไปดูบทสนทนาต่อไปนะครับก่อนจะไปดูบทสนทนาต่อไปเรามาดูความหมายในภาษาไทยก่อนนะครับ So before we getting into the next dialogue
let's have a look at the entire in full sentence. So this is the room where the morning session will take place, the man said, and it means ที่นี่เป็นห้องสำหรับการประชุมย่อยในช่วงเช้า Then the woman came and said something which has the word that we are learning, and it is the word whole. By being able to recognize words in context, we know that whole is a verb. And this is a sentence that the woman came and said. ท่านผู้ชมครับในคราวก่อนหน้านั้นเราก็ได้หรือในตอนต้นชั่วโมงเราก็ได้ให้ดูบทสนทนาดังกล่าวไปแล้วนะครับงั้นประโยคที่สุภาพสตรีนั้นพูดก็คือ Are you sure the room can hold all the members who signed up แล้วเราเรียนรู้คำว่า hold แล้วเราก็วิเคราะห์แล้วบอกว่าคำว่า hold นั้นน่าจะทำหน้าที่เป็นกริยาเราไปดูวิธีการว่าเราทำได้อย่างไรบ้าง This is what the woman said, and she said, "It looks too small. Are you sure it can hold all the members who signed up?" And after analyzing, we said that hold is a verb. This is because you see the bringing phrase. You see the word can. Can is an auxiliary verb, and auxiliary verbs usually take an action verb, and in this case, hold is the verb. ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นกระพริบอยู่บนหน้าจอนั้นเป็นวลี can hold และทุกท่านคงทราบดีว่า can เป็นกริยาช่วยและกริยาช่วยในภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ต้องมีกริยาแท้ตามมาและในกรณีนี้คำว่า hold คือกริยาแท้ตัวนั้นดังนั้นสิ่งที่เราวิเคราะห์นั้นจึงถูกต้องและมีความเป็นไปได้ดังแสดงให้เห็นอยู่บนจอภาพขณะนี้ครับคราวนี้เราไปดูว่าคำว่า hold แปลว่าอะไร hold means to have enough space. Usually people think that hold is to grab something in your hand, for example, hold my hand. But in this case, it means to have enough space. คนส่วนใหญ่มักจะใช้กริยา hold ในความหมายว่าจับถือยกตัวอย่างเช่น hold my hand จับมือฉันไว้อย่างนี้เป็นต้นแต่ในกรณีนี้ hold พูดถึงพื้นที่ความหมายของ hold จึงแปลว่าการมีพื้นที่พอเพียงนั่นก็หมายความว่าการมีพื้นที่พอเพียงที่จะจุหรือรองรับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเช่นผู้ที่เข้ามาร่วมประชุมตามบริบทอีกคำหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำในวันนี้ในประโยคดังกล่าวคือคำว่า sign up sign up เป็นกริยาวลีที่มีความหมายว่า to sign a form to express agreement นั่นก็คือหมายความว่าการเซ็นชื่อหรือลงนามในแบบฟอร์มเพื่อจะบอกว่าเรายินยอมจะทำอะไรสักอย่างดังนั้นคำว่า sign up จึงมีความหมายอย่างเป็นทางการว่าลงชื่อเข้าร่วมครับ Then another word that we should learn today is the phrasal verb sign up. Sign up means to sign an agreement or to sign a form to say that you agree to do something.
this case sign that you agree to attend the meeting ในกรณีนี้ก็หมายความว่าลงนามว่าจะมาร่วมประชุมSo what the movement said, it looks too small. Are you sure it can hold all the members who signed up? Has an equal meaning in Thai like this. ดังนั้นประโยคที่สุภาพสตรีท่านนี้พูดดังกล่าวจึงมีความหมายเหมือนในภาษาไทยดังแสดงบนจอโต้ตอบกับประโยคก่อนหน้าว่าดูเหมือนว่ามันจะเล็กเกินไปคุณแน่ใจหรือคะว่าจะสามารถรองรับสมาชิกทั้งหมดที่ลงนามเข้าร่วมประชุมได้ So this means that the woman is complaining that she is afraid that the meeting room will be too small. There might be a large number of attendants, and she is afraid that the room is not able to hold all the members. นั่นก็หมายความว่าสุภาพสตรีคนนี้ก็เป็นห่วงแล้วก็ว่าห้องประชุมนั้นอาจจะดูเล็กเกินไปแล้วก็จะทำให้รองรับผู้เข้าร่วมประชุมไม่ได้นะครับ Then we come up to the last dialogue that the man came and responded to the woman's dialogue, and he came back and said, "It is a bedroom available. I hope it doesn't become overcrowded." So we have introduced you in the previous week the word overcrowded, and we say that after analyzing, it might be an adjective. สุภาพบุรุษคนเดิมก็กลับมาโต้ตอบกับว่าประโยคที่คุณสุภาพสตรีนั้นพูดดังแสดงบนจอนั้นในคราวก่อนหน้านั้นเราก็ได้แนะนำไปแล้วว่าเราเรียนรู้คำว่า overcrowded กันและเราก็แนะนำกันไปว่า overcrowded นั้นน่าจะเป็น adjective วันนี้มาดูว่าเหตุใดเราจึงวิเคราะห์แล้วบอกอย่างนั้นเราใช้วิธีการวิเคราะห์องค์ประกอบของคำว่า overcrowded ประกอบด้วยคำว่า over และ crowded จริงๆก็ไปถ้าเราจะวิเคราะห์ต่อไปก็มาจากคำนาม cloud So in the previous week we suggest you that you must be able to recognize word parts, and then you will understand the new word overcrowded. By knowing and knowing that the word overcrowded consists of the word over and crowded, you know that the word crowded is an adjective. It looks like a verb, but it is a participle functioning as an adjective, and you add the prefix over to give the meaning that it is very, very or excessively. ด้วยการวิเคราะห์ดังกล่าวเราก็ทราบว่าคำว่า crowded นั้นเป็น adjective แล้วก็เราเติมอุปสรรคไว้ข้างหน้าคือคำว่า over เพื่อจะบอกว่ามันเยอะมากหรือมันเกินต้องการมากๆเกินความจำเป็นมากๆอย่างนี้นั้นมันก็น่าจะมีหน้าที่เป็นคำ adjective เหมือนรากคำของมันนั้นถ้าเราไม่ใช้วิธีการดังกล่าวเราก็อาจจะใช้วิธีการเรียนรู้คำที่เป็นกลุ่มคำในตระกูลเดียวกันหรือมีรากเดียวกัน In other words, you can use the technique of recognizing word family. You know that the word crowded and overcrowded come from the same family or they share the same root word, the word cloud.
and ed is a past participle form of the verb cloud and is also functioning as a noun. And here it's an adjective. So clouded and overcrowded are from the same word family, so they must share the same part of speech, which is the adjective. ดังนั้นด้วยวิธีการเหล่านี้เราก็จะรู้ว่าเมื่อเรารู้จักคำว่า crowded เราเห็นคำว่า overcrowded เราก็น่าจะทราบดีว่ามันเป็นคำในตระกูลหรือครอบครัวเดียวกันดังนั้น crowded เป็น adjective overcrowded ก็เติมไปเพียงแต่บอกว่ามันยิ่งกว่านั้นอีกนะครับก็น่าจะเป็นคำในลักษณะเดียวกันเช่นเดียวกันแต่ให้ความหมายที่เน้นเพิ่มขึ้นมาอีกครับ So let's have a look at the word in the context คราวนี้เราก็มาดูคำในบริบทเราจะเห็นว่าคำว่า overcrowded ตามหลังกริยา become และคำว่า become เป็นกริยาที่เชื่อมบอกความรู้สึกหรือสามารถมีส่วนขยายตามมาได้ในภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเป็น linking verb linking verb ก็จะต้องมี adjective ตามมาเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถพิสูจน์ได้หรือวิเคราะห์ได้ว่า overcrowded นั้นเป็นส่วนขยายหรือเป็นคุณศัพท์ที่ตามหลังกริยาเสริมกริยาช่วย become You see the verb overcrowded is linking and it follows the linking verb become and linking verb usually linking verb take an adjective and here overcrowded is the adjective which is takes so you see that by analyzing the word in context we know what part of speech they are and we can guess the meaning accordingly เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นว่าด้วยการความสามารถในการวิเคราะห์คำตามบริบทและความรู้กลวิธีในการสืบค้นความหมายดังที่เราแนะนำเราก็จะสามารถบอกได้ว่าคำแต่ละคำนั้นทำหน้าที่อะไรบ้างในประโยคและเราก็จะคาดเดาความหมายไปตามหน้าที่ที่มันควรจะเป็นหรือตามบริบทที่มันปรากฏเราไปดูความหมายของประโยคนี้กันและความหมายของ overcrowded So let's have a look at the meaning of the word overcrowded. Before that, we have to introduce you the word clouded. Clouded means full of people. Sorry, you have to correct the spelling. P-E-O-P-L-E. There's an unwanted O. ท่านผู้ชมครับคำว่า people สะกด P-E-O-P-L-E นะครับมีตัว O เกินมา1ตัวนะครับก็คือตัวที่ลูกศรชี้อยู่นี้นะครับแบบนั้นมันคราวเรียกแปลว่าเต็มไปด้วยผู้คนนั้นในความหมายภาษาไทยก็หมายความว่าแออัดจ่อแจแบบนั้นเป็นต้นนั้นเมื่อเราเติม over ไปเราก็ต้องทราบว่า prefix หรืออุปสรรค over มีความหมายอะไรนะฮะ over ก็คือหมายความว่ามันมีมากเกินจำเป็นในภาษาอังกฤษก็ว่า excessively so before we are able to guess the meaning of overcrowded, we have to know the meaning of the prefix over. Over is added in front of a word to give the meaning that something that follows is too much or too many or excessively. Here too much or here too many people. So overcrowded is mean excessively too many people. So let's have a look at the meaning
in full sentence วันนี้ในภาษาไทยตามบริบทในความหมายก็หมายความว่าคุณสุภาพบุรุษนั้นกลับมาโต้ตอบคำตำหนิของสุภาพสตรีดังกล่าวว่านี่เป็นห้องที่ดีที่สุดที่มีอยู่ผมหวังว่ามันคงไม่แออัดยัดเยียดเกินไปอันนี้เป็นต้นSo we are going to show you the full conversation or the three dialogues between the gentleman and the woman, and you will notice that this is a conversation between a man who is working for example, a hotel who is organizing the meeting, or which the woman is going to use the place to hold the meeting, and she is quite upset with the meeting room, and she is complaining that it might be too small, and the man come back and say, and this is the best that he has, and hopefully he think that it would be okay, it would be all right, it won't become overcrowded. นั้นได้ตามบริบทดังกล่าวเราก็จะพบว่าเราก็จะวิเคราะห์ได้ว่านั้นนี่น่าจะเป็นการสนทนาระหว่างสุภาพบุรุษที่ทำงานให้กับการเช่นโรงแรมที่คุณสุภาพสตรีนี้จะมาจัดการประชุมและสุภาพสตรีนี้ก็กังวลว่าห้องประชุมที่จัดไว้นั้นจะเล็กเกินไปอย่างไรก็ดีคุณสุภาพบุรุษก็กลับมาบอกว่ามันเป็นห้องเดียวที่เขามีเหลืออยู่แล้วเขาก็หวังว่ามันจะไม่เล็กเกินไปที่จะทำให้ปริมาณผู้เข้าประชุมนั้นแออัดยัดเยียดกันอย่างนี้เป็นต้น So that concludes our program today, but before we end up the program we have to make a revision of the words learned today นั้นทั้งหมดนั้นก็เป็นคำแนะนำสำหรับวันนี้แต่ว่าก่อนจะจบรายการเราก็ไปทบทวนคำศัพท์ว่าวันนี้เราเรียนรู้คำศัพท์อะไรบ้างนี่ก็เป็นความหมายที่เขาสนทนากันระหว่างสุภาพบุรุษกับสุภาพสตรีครับเราไปดูคำศัพท์ที่ทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนรู้ในวันนี้กันคำแรก session คำต่อมาก็ take place ครับดังนั้นท่านผู้ชมก็อาจจะจดคำศัพท์เหล่านี้ไปได้นะครับเราไปดูคำต่อไปกันนะครับ ท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับว่าเราเรียนรู้ไปแล้วก็ยังมีคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าต้องนำคำเหล่านั้นไปฝึกเขียนเป็นประโยคของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถอ่านได้จากหนังสือที่แสดงอยู่บนหน้าจอหรือส่งคำถามของท่านมาตามที่อยู่อีเมลที่ปรากฏนี้ครับ so we have to remind you that you must not forget that there's still and very important techniques that will help you improve your
vocabulary. That is, you have to practice writing those words in your own sentences. If you have any inquiry regarding to the program today, you can send your email to the address shown on screen, and I will come back next week. และท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้รายการของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สัปดาห์หน้าผมจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ